พระเจ้าทำงานพระเจ้าทำงานด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่วิญญาณผีจึงไม่ใช่มาเข้าเว็บและออกไปเว็บไม่ใช่นะครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่อยู่กับคุณตลอดชีวิตเป็นผู้ที่นำอนาคตข้างหน้าของคุณผู้ที่ช่วยเหลือคุณคนที่หนุนใจคุณวันทุกครั้งพระเจ้าทำงานอย่างอัศจรรย์มากเพราะฉะนั้นควรจดจำนะครับใครอยู่กับเราเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตอำนาจของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเช่นกัน 좀 전에 사모님이 말씀하신 것처럼 하나님의 왕국이 있습니다. อย่างที่ภรรยาอาจารย์แม่บอกไว้ก็คือมีแผ่นดินของพระเจ้านะครับ 그리고 지금 이 땅은 마귀가 통치하고 있는 사단의 왕국입니다. แล้วก็โลกนี้นะครับเป็นแผ่นดินที่พญามารยังครอบครองอยู่ 예수님이 다시 오시기 전까지는 마귀가 이 땅에서 왕노릇할 것입니다. จนถึงพระเยซูเสด็จลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพญามารทำตัวเหมือนผู้ปกครองที่บนโลกนี้ 그래서 여러분들이 세상을 보고 왜 이런 일이 생길까 마음이 상해서는 안 되겠습니다. จึงแต่ละคนนะครับมองสถานการณ์มองโลกนี้แล้วอย่าเสียใจนะครับ 나는 잘하고 싶은데 왜 이렇게 힘들고 마음이 어렵지라고 낙심해서는 안 되겠습니다. เราอยากจะทำได้ดีกว่านี้ทำไมทำไม่ได้ไม่ต้องท้อใจนะครับ 그거는 말씀을 모르는 상태에 사는 사람들이 그런 행동을 합니다. นี่เป็นสภาพที่ไม่รู้จักพระวจนะของพระเจ้า 여러분이 말씀을 안다면 여러분 바르게 행동할 수 있습니다. ถ้าเรารู้จักพระวจนะของพระเจ้าอย่างดีงั้นเรานะครับตัดสินใจคิดอย่างถูกต้องได้ 왜냐면 말씀이 하나님의 능력이기 때문입니다. เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า 여러분 만약에 회사 일을 할 때 사장님의 말을 듣는다면 เมื่อเราทำงานเราฟังเสียงเท่าแก่ 사장님이 말씀하신 것에 대해서는 능력이 있습니다. สิ่งที่เท่าแก่พูดมามีอำนาจในบริษัทที่นั่น 그래서 내가 가서 그대로 하면은 그 일은 반드시 이루어지게 돼 있죠. เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติตามอย่างที่เท่าแก่สั่งมานั่นจากงานที่เขาฝากมานะครับเราก็ประสบความสำเร็จได้ 여러분 하나님은 하나님의 말씀을 성경에 주셨습니다. พระเจ้าก็เหมือนกันเอาถ้อยคำของพระเจ้าใส่ในพระคัมภีร์ 그러니까 당신이 거듭난 그리스도인이라면 당신을 움직이게 하는 것은 하나님의 말씀이어야 합니다. เพราะฉะนั้นตั้งแต่คุณได้บังเกิดจากพระเยซูคริสต์นั้นสิ่งที่เคลื่อนไหวชีวิตของคุณนะครับต้องเป็นพระวจนะของพระเจ้า 하나님은 이 어두운 세상 가운데 어떻게 하나님의 능력을 나타내시겠습니까? พระเจ้าสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ายังไงกับที่บนโลกนี้ที่มีความมืดมนมากมาย 그건 바로 몸된 그리스도의 교회를 통해서 나타내시는 것입니다. คำตอบของมันก็คือคริสตจักรที่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ท่ามกลางพวกเรา 여러분 이번에 전국에서 처음으로 이렇게 모인 걸로 알고 있습니다. ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คริสตจักรตามบ้านเรือนแต่ละที่มาร่วมตัวกันนะครับ 여러분들 다 떨어져서 나는 여기서 이렇게 하고 있었다고 생각했을지 모릅니다. 나는 여기서 나만 이렇게 하고 있다고 생각했을지 모릅니다. คงบางคนคิดว่าทำไมเราเนี่ยมาทำคริสตจักรพันธสัญญาใหม่แล้วหลับใจที่นี่ยังเงียบเหงาไม่ใช่นะครับ 그런데 보십시오. 우리가 이렇게 많습니다. เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรามาร่วมตัวกัน 그리고 여기 오지 못한 사람들 더 많이 있습니다. คงมีคนที่มีหลายคนที่ยังไม่เข้าร่วมงานนี้ 한 사람이 하나님의 말씀과 부름을 따라 순종했을 때 แค่หนึ่งคนที่รับพระคำของพระเจ้าและปฏิบัติตามนะครับ 많은 사람들이 하나님의 왕국에 들어갔습니다. มีหลายคนนะครับเข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้า 아무것도 없는 땅에 주님의 말씀을 따라 순종했을 때 แผ่นดินที่ไม่มีอะไรมีคนหนึ่งที่ปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า 하나님의 영은 그와 함께 하셔서 하나님의 일을 하셨습니다. นั้นพระวิญญาณของพระเจ้านะครับทำงานด้วยกับคนที่ปฏิบัติตามพระว 여기서 จนะ 우리가 ของพระ 기억해야 เจ้า 될 것이 있습니다. ในเรื่องนี้นะครับมีสิ่งที่สำคัญ 하나님이 하나님의 일을 할 때는 เมื่อพระเจ้าทำงาน 하나님의 영을 통해서 하신다는 พ 것입니다. ระเจ้าทำงานด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 근데 우리가 꼭 기억해야 됩니다. นี่เป็นสิ่งที่เราควรจดจำ 하나님의 영은 귀신이 아니기 때문에 둥둥 떠나리지 않습니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่วิญญาณผีจึงไม่ใช่มาเข้าเว็บและออกไปเว็บไม่ใช่นะครับ 예수님은 이렇게 성령님에 대해서 소개했습니다. พระเยซูคริสต์แนะนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าอย่างนั้น 나와 똑같은 분인데 너희 안에 항상 계시는 분이시다. เขาเป็นผู้ที่เหมือนผมนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่อยู่กับคุณตลอดชีวิต 그분은 나의 말을 너희에게 생각나게 하시는 เพ 분이시다. ราะเยซูคริสต์บอกว่าเขาเป็นผู้ที่ให้คุณลึกถึงพระวจนะที่ผมสอนมา 깨닫게 하시는 분이시다. ให้เข้าใจสิ่งที่ผมสอนมา 너희의 미래를 인도해 주실 분이시다. เป็นผู้ที่นำอนาคตข้างหน้าของคุณ 너희를 도와주시는 분이시다. เป็นผู้ที่ช่วยเหลือคุณ 너희를 위로해 주시는 분이시다. คนที่หนุนใจคุณ 아멘. เอเมน 여러분 하나님의 영은 지금 우리 안에 우리와 함께 거하고 เพ 계십니다. ราะฉะนั้นพระวิญญาณของพระเจ้านะครับอยู่ท่ามกลางพวกเรา 그래서 하나님의 말씀을 받고
우리 김희성 목사님 움직였을 때 เพราะฉะนั้นมีคนที่ยึดพระคำของพระเจ้าและปฏิบัติตาม 그때는 아무것도 없었습니다. ช่วงนั้นนะครับไม่มีอะไรนะครับ 그런데 하나님의 영이 그에게 역사하셔서 แต่ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทำงานด้วยกับอาจารย์เซนเซอร์นั้น 매일매일 가운데 놀라운 일들을 행하셨습니다. ทุกวันทุกครั้งพระเจ้าทำงานอย่างอัศจรรย์มาก 그래서 기억해야 되는 것입니다. 기억해야 합니다. เพราะฉะนั้นควรจดจำนะครับ 누가 우리와 함께 하십니까? ใครอยู่กับเรา 누가 우리와 함께 하십니까? ใครอยู่กับเรา 대답해 보십시오. ช่วยตอบหน่อยครับ 성령님이 함께 하십니까? พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับคุณไหมครับ 그분이 여러분 안에 들어오셨을 때 เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตคุณ 하나님의 능력을 가지고 오신 것입니다. เขาอำนาจของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเช่นกัน 그래서 여러분 내 삶은 너무 어둡다라고 생각하신 분이 있다면 คงในที่นี่มีบางคนที่คิดว่าชีวิตของตัวเองมืดมนบ้างไหมครับ 오늘 밤에 달라져야만 하겠습니다. งั้นคืนนี้นะครับต้องมีการเปลี่ยนใหม่ 하나님의 말씀은 빛입니다. พระวจนะของพระเจ้าเป็นแสงสว่าง 그리고 그 빛이 드러나게 하시는 분은 성령님이십니다. เพราะฉะนั้นความแสงสว่างให้ขยายขึ้นนี่เป็นหน้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ 그래서 내 인생이 어둡다라고 불평해서는 안 되겠습니다. เพราะฉะนั้นมีคนบ่นว่าทำไมชีวิตฉันมืดมนจังอย่างนี้ไหมครับ 그분이 여러분에게 말씀과 영으로 함께 하시기 때문입니다. แต่รู้ไหมครับว่าพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในคุณ 사도행전 10장 38절에 이렇게 얘기합니다. สำหรับกิจการ 10장 38절 บทที่10ข้อที่38นะครับ 하나님이 나사렛 예수에게 성령과 능력을 기름 부으셨습니다. 잘라서 할게요. เด้ 하나님이 나사렛 예수에게 성령과 능력을 기름부터 타셨습니다. สำหรับพระเจ้านะครับให้พระเยซูคริสต์ได้รับการเจิม 그러니까 그분이 돌아다니시면서 성령의 능력으로 일했다는 것입니다. ไม่ความว่าพระเยซูคริสต์ทำงานด้วยการเจิม 아멘. เอเมน 그분이 어떤 일을 하셨습니까? พระเยซูทำอะไรครับ 선한 일을 하셨습니다. เขาทำการดีครับ 마귀에게 눌린 모든 사람을 자유케 했습니다. มีใครที่ถูกมาจากพยามารให้ได้เสรีภาพ 성경은 이렇게 말합니다. พระคัมภีร์เขียนว่า 예수님께는 하나님이 함께 하셨다. พระเยซูอยู่กับพระเจ้า 그분이 바로 성령님이십니다. อันนี้เรียกว่าผู้นั้นนะครับเรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그리고 예수님이 이렇게 말씀하셨죠. และพระเยซูบอกว่า 내가 가면 그분이 올 텐데 เมื่อผมไปสวรรค์ 그분은 นั้นพระองค์นั้นจะเสด็จมา 영원히 너희를 떠나지 않을 และ 것이다. พระวิญญาณนั้นเนี่ยอยู่กับท่านตลอดไป 너희와 늘 함께 하실 것이다. อยู่กับท่านตลอดไป 여러분 우리는 육체가 아닙니다. คุณรู้ไหมครับว่าคุณไม่ใช่เป็นร่างกาย 우리는 새로 거듭난 영적인 존재입니다. คุณเป็นวิญญาณที่ได้บังเกิดใหม่ 그래서 우리는 감각을 다스리는 능력을 가지고 있습니다. เพราะฉะนั้นเรามีความสามารถที่ควบคุมความรู้สึกของตัวเอง 여러분 ได้ 사단의 왕국은 어떻게 움직입니까? แผ่นดินพยามารเคลื่อนไหวยังไงครับ 보고 듣고 느끼고 경험하는 것에 따라서 움직입니다. แผ่นดินพยามารขยายตามประสาทสัมพันธ์ 육신적인 เช่น 것을 เห็นได้ 통해서 움직이는 สัมผัส 것입니다. ได้ก็นี่เป็นเรื่องเนื้อหนังนะคะขยายแผ่นดินพยามาร 하나님의 왕국은 어떻게 แต่ 움직입니까? ว่าแผ่นดินของพระเจ้าขยายยังไง 말씀으로 움직입니다. แผ่นดินของพระเจ้า 성령의 เคลื่อนไหว 능력이 ด้วยกับ 나타납니다. พระวจนะของพระเจ้า และเข้ามาการทำงานพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามมา 성령의 능력이 나타나는 ฤ 것입니다. ทธานุภาพของพระเจ้าตามมา 여러분, 그래서 우리는 하나님의 능력을 사용하는 존재가 된 것입니다. ทุกท่านนะครับได้ตอนนี้ได้เป็นคนที่ใช้ฤทธานุภาพของพระเจ้า 예수님의 제자들에게 이렇게 말씀하셨습니다. พระเจ้าบอกกับสาวกของพระเยซูคริสต์ว่า 이제 성령이 너에게 임할 것이니까 모여서 기도해라. เดี๋ยวอีกไม่นาน ผู้ประโลมใจผู้หนึ่งชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะลงมา 성령이 너에게 임하시면 너희가 능력을 받게 된다. เลยต้องอธิษฐานงั้นหลังจากคุณรับประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วคุณจะมีฤทธานุภาพ 그리고 바로 너희가 증인될 것이라고 얘기했습니다. และคุณได้เป็นสักขีพยานของพระคริสต์ 하나님의 영이 여러분으로 하여금 증인되게 하시는 พ 것입니다. ระวิญญาณของพระเจ้าทำให้คุณเป็นสักขีพยานของพระคริสต์ 무엇에 대한 증인입니까? สักขีพยานอะไรครับ 하나님이 살아계신다는 것에 대한 증인인 สั 것입니다. กขีพยานที่สำแดงการผืนการประชนของพระเจ้า 여러분 증인이 무엇입니까? สักขีพยานไม่ความว่าอะไรครับ 보고 듣고 경험한 사람이시죠. เป็นสักขีพยานไม่ความว่าสิ่งที่มองเห็นเรื่องพระเยซู สิ่งที่ฟังเรื่องพระเยซู 그럼 สิ่งที่ 우리가 ประสบ 어떻게 กับพระเยซู 증인됩니까? แล้วเราเป็นสักขีพยานของพระเยซูยังไง 하나님의 영이 우리를 증인되게 하시는 것입니다. พระวิญญาณของพระเจ้าทำให้เราเป็นสักขีพยานของพระเจ้า 사도행전 2장 4절에 보면 กิจกรรมบทที่2ข้อที่ 그들이 다 성령의 충만함을 받았다라고 4 เมื่อพ 얘기합니다. วกเขาเต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกคน 그리고 전부 다 방언으로 말하기 แล้วก็ 시작했습니다. ทุกคนนะครับเริ่มต้นพูดภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกัน 여러분께서 성령의 충만함을 받고 방언을 말하는 것은 너무나 중요한 เพ 것입니다. ราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนนะครับพูดภาษาแปลกๆแล้วเต็มล้นด้วยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มันสำคัญมาก 성경에 나오는 첫 번째 사건은 굉장히 의미가 있습니다. 네. 성경에 나오는 첫 번째 사건은 굉장히 의미가 있습니다. มีกรณีไหนที่
พระคัมภีร์บอกไว้ต้นเลขนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก 성령이 그들에게 충만한 증거로 무엇이 나타났습니까? เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มล้นด้วยกับพวกเขาแต่สัญลักษณ์ของพวกเขาเป็นยังไงบ้างครับ 그들이 다 방언으로 말하기 시작했습니다. สัญลักษณ์ของมันก็คือทุกคนที่อยู่ที่นั่นพูดภาษาพระวิญญาณบริสุทธิ์ 고린도전 3장 16절에 이렇게 얘기합니다. หนึ่งโครินธ์บทที่3ข้อที่16 너희가 바로 하나님의 거하는 집이다. ท่านทั้งหลายเป็นพระวิหารของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทับอยู่ 그러면 하나님이 어떻게 거하십니까? และพระเจ้าทรงประทับในชีวิตของคุณยังไง 지금 그분이 영으로 여러분과 함께 거하시는 พ 것입니다. ระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของคุณเอง 하나님의 능력이 지금 여러분과 함께 있는 ไม่ 것입니다. ความว่าฤทธานุภาพของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของคุณเรียบ 이것은 ร้อย 느껴서 아는 것이 아닙니다. มันไม่ใช่เรารู้เรื่องนี้ตามประชาสัมผัสนะครับ 하나님의 영은 우리에게 감각을 주는 분이 아닙니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ผู้ที่ให้เรารู้สึกนะครับ 하나님의 영은 우리 가운데 믿음이 역사하도록 하십니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้เสริมสร้างความเชื่อเรา 그래서 지금 하나님의 영이 하시는 일이 있습니다. เพราะฉะนั้นงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ 여러분이 그리스도의 증인되는 것입니다. ให้คุณเป็นสักขีพยานของ 여러분 삶에 있는 모든 어둠으로부터 자유케 되는 것입니다. ให้คุณมีเสรีภาพทุกๆด้านในความมืด 육체의 모든 질병이 치유받는 것입니다. ไม่ความว่าทุกความเจ็บป่วยที่อยู่ในร่างกายหายไป 하나님의 능력은 제한이 없으십니다. ฤทธานุภาพของพระเจ้าไม่มีความจำกัด 여러분이 증인되는 삶을 산다면 เมื่อคุณใช้ชีวิตตามสักขีพยานของ 그것은 พระคริสต์ 하나님의 영의 역사 가운데 살아간다는 것을 의미합니다. ไม่ความว่าเราใช้ชีวิตในพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그래서 성경은 이렇게 얘기합니다. เพราะฉะนั้นพระคัมภีร์บอกว่า 세상 사람들은 이것을 이해할 수가 없다. โลกนี้ไม่สามารถเข้าใจได้ 왜냐하면 이것은 영적인 것이기 때문이다. เพราะว่านี่เป็นเรื่องพระวิญญาณ 그래서 사람들이 볼 때는 เพราะฉะนั้นคนอื่นมอง 우리가 พระวิญญาณ 이상한 ว่า 것이죠. คนอื่นมองเราว่าเราเป็นคนแปลกหน้า 왜냐하면 우리는 영으로 살아가기 เพราะว่า 때문입니다. เราดำเนินชีวิตด้วยวิญญาณ 여러분 더 이상 자신을 그냥 한낱 볼품없는 인간으로 봐서는 안 อย่า 되겠습니다. มองตัวเองเป็นคนที่ไม่มีมูลค่า 사도 바울이 이렇게 얘기했습니다. อัครทูตเปาโลบอกว่า 우리 중에 유명한 사람도 없고 돈 많은 사람도 없다. ในเราเนี่ยไม่มีคนชื่อเสียงดัง 그런데 우리 안에 그리스도께서 คน 역사하셔서 ที่มีคนมั่งมีก็ไม่มีเพราะฉะนั้น 우리를 세상에 드러내고 พระคริสต์ 계신다. ทำงานในเราและสำแดงพระคริสต์ในเรา 그들이 그리스도인들을 통해서 하나님의 살아계심을 보았습니다. เพราะฉะนั้นคนที่อยู่รอบข้างนะครับ เห็นพระคริสต์ที่อยู่ในพวกเขา 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분 의식을 바꿔야만 합니다. เราควรจะเปลี่ยนความคิดของตัวเอง 하나님의 영이 여러분 안에서 역사하시도록 ตอนนี้พระวิญญาณของพระเจ้าทำงานในคุณ 그분을 허락해 드려야만 합니다. ยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ 성경은 성령님에 대해서 소개할 때 เรื่องพระคัมภีร์นะครับ เมื่อแนะนำพระวิญญาณบริสุท 그분은 ธิ์ 매우 신사적이라고 얘기했습니다. ก็พระคัมภีร์ก็แนะนำพระวิญญาณว่าเขาสุภาพ 그래서 그분은 환영하는 곳에 역사하실 수 จึง 있습니다. เขาทำงานได้ที่ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 여러분 제가 잘 모르는 사람을 만나가지고 일을 한다면 เมื่อเราพบกับคนที่ไม่รู้จักกันมา 저는 마음을 닫고 있을 것입니다. และผมนะครับปิดใจมาก่อนและ 왜냐하면 이 ทำงาน 사람이 กับเขา 사기꾼일 수도 있기 เพ 때문입니다. ราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเป็นยังไง 그런데 제가 아주 친한 친구를 만난다면 แต่ว่าเมื่อผมพบกับเพื่อนสนิท 멀리서부터 환영하면서 뛰어오겠죠. ก็มันตั้งแต่เราอยู่เดินทางไกลเนี่ยผมจะวิ่งไปกระโดดไปหา 그리고 เขา 내가 가지고 있는 좋은 것과 และมีสิ่งดีที่ผมมีอยู่ 그가 가지고 있는 좋은 것이 และสิ่งดีที่เขามีอยู่ 함께 연합하여서 ให้ร่วมมือกัน 좋은 결과를 낼 และ 것입니다. ให้ออกผลอย่างดี 하나님의 영은 พระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ 환영하는 곳에 역사하십니다. ทำงานด้วยที่ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 환영하는 첫 번째 방법이 무엇입니까? เราต้อนรับพระวิญญาณยังไง 하나님의 말씀을 통해서 그분을 아는 것입니다. คือรู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามพระวจนะของพระเจ้า 그래서 여러분이 갖고 있는 이 새로운 피조물에 대한 그 새가족관과 고백 기도집이 중요합니다. เพราะฉะนั้นอาวุธที่แต่ละคนใช้อยู่คือหลักความเชื่อกับศีลความเชื่อสำคัญมาก 그것을 통해서 여러분 하나님의 영을 환영하십시오. โดยพันทางสองคู่มือนี้นะครับ สามารถเราต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ดีกว่าเดิม 그 진리가 당신 마음 가운데 뿌리 내리도록 해야 합니다. ความจริงที่อยู่ที่นั่นให้ลาดลงลึกขึ้นนะครับ 당신이 그것을 열어서 켜서 소리내서 읽기 시작하면 เมื่อคุณเปิดหนังสือเล่มนี้และออกมาพูดตามพระวจนะของพระเจ้า 그제서야 비로소 하나님의 영은 할 일이 있는 것입니다. ตั้งแต่นี้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์มีงานที่เขาทำได้ 그러나 만약에 당신이 닫아놓고 아무것도 하지 않는다면 แต่ถ้าคุณปิดเรื่องนี้แล้วไม่ทำอะไรเลย 그것은 당신에게 유익이 되지 않겠죠. งั้นไม่มีประโยชน์ต่อคุณด้วย 제가 면역을 높이기 위해서 비타민 C를 자주 먹습니다. เพื่อเราให้ภูมิต้านทานในตัวเพิ่มขึ้น ผมกินวิตามินซี 그리고 나름대로 효과가 좋다는 비타민 C를 돈을 주고 샀습니다. ก็ผมก็ซื้อวิตามินซีเพื่อบำรุง 그래서 제가 태국에도 가져왔습니다. ก็ผมก็มาที่เอามาที่ 그런데 ประเทศไทย 만약에 แต่ว่า
내가 그걸 들고 다니면서 ผมมีวิตามินซีก็ตาม 이거 왜 효과가 없어라고 말한다면 ผมบอกว่าทำไมวิตามินซีไม่มีประโยชน์ 머리가 어떻게 된 거겠죠. งั้นเขาเป็นคนบ้าค่ะ 그걸 갖고 있으면서 เขาตั้งใจสื่อมา 얼굴에 문지르면 됩니까? แล้วก็เอาพงวิตามินซีทาในหน้าผิวหน้า 머리에 뿌리면 되나요? แล้วก็คือเอาวิตามินซีมาสระผม 어떻게 해야 되죠? แล้วมีวิตามินซีควรจะทำยังไงครับ 말해보세요. ลองพูดสิครับ 어떻게 해야 돼요? 먹어야죠. ใช่ครับกินครับ 갖고 다니면 ถ้าถืออย่างเดียว 아무 일이 안 일어납니다. ก็ไม่มีอะไรก่อขึ้น